Hi, today we are going to interview the transgender and blue dragon cabaret show. So let's go. สวัสดีค่ะ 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 ครับก่อนอื่นเลยก็คืออยากจะถามเล็งว่าตอนที่พ่อแม่เรารู้เนี่ยว่าเราเปลี่ยนไปเนี่ยพ่อเขาเนี่ยมีความรู้สึกไงกับเขาแบบอีกด้วยนะหรือว่าชอบไหมค่ะคือตอนแรกนะคะคือทางครอบครัวเรา90%หรือว่า100%อะเนาะคือเขาจะรับไม่ได้อยู่แล้วกับการที่ลูกเป็นกระเทยเป็นสาวประเภท2อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือเอาง่ายๆเราตัดจากช่วงนั้นไปเลยเนาะพอถึงเวลาช่วงหนึ่งเนี่ยมันจะมีการเปรียบเทียบแล้วคือคนต่างจังหวัดอะค่ะมันจะมีการเปรียบเทียบระหว่างครอบครัวเรากับครอบครัวเขาพอวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถทำงานหาเลี้ยงตัวเองได้การศึกษาเราดีขึ้นเราเรียนจบมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับอีกครอบครัวหนึ่งเนี่ยที่เขาเป็นบุคคลทั่วไปเขายังอยู่กับที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เหมือนกับเป็นการพิสูจน์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเรามีศักยภาพมีการพัฒนาตัวเองเป็นทางที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นพ่อแม่ก็โอเคละเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยส่วนตัวแล้วทางครอบครัวคือแม่โอเคค่ะเพราะว่าสูญเสียพ่อตั้งแต่เด็กส่วนครอบครัวคือแม่โอเคเลยแม่ไม่มีปัญหาเลยแม่บอกว่าแม่ภูมิใจด้วยซ้ำที่เราสามารถยืนได้ด้วยลำแข้งตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ส่วนที่เราพ่อแม่ส่วน ยอมรับ ของพี่เองคือที่ครอบครัวเป็นเหมือนว่าครอบครัวเป็นคนจีนนะที่ภูเก็ตนะคะส่วนมากพ่อทางคนจีนคุณพ่อเขาจะรับไม่ได้อยู่แล้วแต่ความเป็นแม่อะคือเขาจะรับได้ในตรงนี้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นอะไรคุณแม่เขาจะนั้นตลอดเวลาแบบว่าจะช่วยเหมือนกับว่ามันก็แกก็ซัพพอร์ตเราตลอดกับความเป็นแม่นะคะแต่พ่อคือเพิ่งจะมารับได้ในเหมือนเราเรียนสูงขึ้นเรื่อยๆที่พี่จอยได้กล่าวมาว่ามันได้รู้ว่ามันเปลี่ยนไปอะครับมาที่คำถามกันมานะคะก็คืออยากจะถามว่าคือเราแบบไปศัลยกรรมแปลงเพศตั้งแต่ตอนไหนตอนอายุช่วงไหนโอเคค่ะคือตัวพี่จอยนะคะย้อนกลับไปเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วพี่จอยแปลงเพศตอนอายุ19นะคะที่บอกโรงพยาบาลได้ไหมได้บอกโรงพยาบาลได้เนาะคือพี่จอยไปแปลงเพศตั้งแต่อายุ19นะคะตอนนั้นเรียนมหาลัยปี 1เข้าปี 2ที่โรงพยาบาลยันฮีค่ะที่กรุงเทพนะคะสมัยนั้นก็ย้อนไป10 กว่าปีที่แล้วว่าเราอายุ19เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้เนี่ยตอนนั้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำงานด้วยตัวเองนะคะคือเป็นคนทำงานตั้งแต่เด็กเก็บเงินเองทำงานตกแต่งเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยตอนนั้นคือเราเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วก็เก็บเงินไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ช่วงนั้นคือเราสนิทกับโรงพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะก็เลยติดต่อกับทางโรงพยาบาลอะไรเงี้ยว่าทำแล้วจะเป็นยังไงบ้างทำแล้วมันจะดูดีไหมเราจะโอเคไหมเราจะแบบจะมีผลกระทบอะไรกับเราไหมเราก็ศึกษาก่อนอะไรเงี้ยค่ะไม่ใช่ว่าอยากทำก็ทำเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ถูกไหมคะพอเราได้ข้อมูลที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจทำเลยค่ะเมื่อวันที่25 กุมภาพันธ์นะคะปี2548จำไม่ได้48ถึง49นี่แหละประมาณนี้ค่ะแล้วก็คือก่อนที่จะไปทำนะครับทางบ้านเนี่ยเขายอมรับไม่เห็นด้วยที่เราจะบอกก่อนหน้านั้นใช่ไหมคะคือแม่พูดเราตลอดว่าคือเหมือนเพราะว่าแม่คิดว่าเราเด็กผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยสมัยนั้นเนาะคือเขาก็รู้แหละว่าเราเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็รู้แต่ว่าด้วยความที่แม่ก็เป็นห่วงว่าอย่าแปลงเพศนะอย่าทำนู่นอย่าทำนี่นะอย่าทำศัลยกรรมนะอะไรอย่างเงี้ยอย่าผ่านอารมณ์นะอย่าแปลงเพศนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็โอเคไม่ทำก็ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็คุมแม่เนาะจนวันหนึ่งเราทำศัลยกรรมเสร็จปุ๊บเราแปลงเพศเสร็จปุ๊บคือพี่สาวเราจะคุยกันตลอดพี่สาวก็เลยโทรบอกแม่ว่าแม่เนี่ยน้องอยู่โรงพยาบาลนะแม่ก็ตกใจแล้วด้วยความรักลูกนะว่าเราไม่ค่อยเจ็บป่วยไม่ค่อยอะไรอยู่แล้วแม่ตกใจว่าทำอะไรทำไมเป็นเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยพี่สาวก็อธิบายแม่ฟังว่าน้องแปลงเพศนะน้องทำอย่างโน้นทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เลยบอกว่าโทรหาเราเลยแม่ก็บอกว่าไม่มีแม่คนไหนหรอกนะที่จะขัดขวางความเจริญเติบโตของลูกจะขัดขวางความเข้าใจของลูกอะไรอย่างเงี้ยเราอะไรอย่างเงี้ยคือเราทำกับแม่อะไรเงี้ยว่าแม่ขอร้องว่าไม่ให้เราทำแต่ถึงเวลาเราแอบไปทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่มารู้หลังที่เราทำเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วแม่ก็ตกใจอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่บอกว่าไม่เป็นไรลูกผ่านแล้วผ่านเลยก็ขอให้มีชีวิตใหม่มีการอวยพรให้เราต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็โลกอีกหนึ่งขั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะแม่เห็นด้วยเลยค่ะไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยใช่ไม่น่ารักคือโชคดีนะคะที่เกิดมาในครอบครัวที่ว่าแม่โอเคแต่ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปว่าถ้าเกิดเรายังมีพ่ออ่ะเราก็ไม่แน่เหมือนน้องปิ๊กอะไรเงี้ยพ่อไม่โอเคถูกไหมคะแต่ของพี่จอยเนี่ยเราไม่มีพ่อเราเป็นพ่อแต่เด็กอะไรเงี้ยแล้วแม่เลยเป็นพ่อเป็นแม่เดียวกันอย่างเงี้ยก็เลยห่วงเราเพราะว่าเราจะทำมันแล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่าจะมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอเราทำเสร็จแม่ก็ไม่มีปัญหาแม่โอเคแม่ไปเที่ยว
ก็แล้วแต่เลยตามสบายค่ะโอเคนะครับแล้วก็มาที่คำถามถัดมานะคะคืออยากจะถามว่าคนรอบข้างในสังคมเนี่ยเขาปฏิบัติตัวต่อเรายังไงนะครับโอเคครับคำถามนี้มันก็ค่อนข้างที่จะแบบมันจะมีหลายประโยคแบบนิดนึงแต่ตัวพี่จอยคือเราไปทำงานต่างประเทศมาคือไปโชว์เนี่ยนะคะคาบาเร่โชว์เนี่ยคือเราไปต่างประเทศมากแต่การปฏิบัติอะไรประพฤติปฏิบัติคือระหว่างคนไทยกับคนต่างประเทศจะแตกต่างกันนะคะโดยตัวแล้วเราคิดว่าคนไทยยังมีความรู้สึกว่ากว้างแต่มันไม่กว้างก็จะฟีลนี้ไหมกว้างเหมือนจะเปิดกว้างแต่มันก็ไม่กว้างมันก็จะมีความขีดใต้บางๆนิดนึงว่าอีนี่กระเทยอีนั่นมันเป็นอย่างนั้นอีนั่นเป็นอย่างนี้ถูกไหมคะแต่ในทางกลับกันพอเราไปต่างประเทศปุ๊บเนี่ยการตอบรับของเขาคือบางเหมือนประเทศจีนเป็นฟิลประเทศจีนเป็นไต้หวันเป็นฮ่องกงเนี้ยอุ้ยความรู้สึกเขาคืออันนี้คือตัวประหลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่าเราสนใจไหมเราก็ไม่ได้สนใจหรอกเพราะว่าเราตั้งใจทำงานหาเงินมากกว่าแต่พอเราย้อนกลับมาเมืองไทยเสร็จปุ๊บเนี่ยการปฏิบัติของคนไทยอะค่ะคือ70%เปิดกว้างอีกสัก30%ยังมีความรู้สึกว่าแบ่งแยกระหว่างเพศนะคะเพศผู้หญิงเพศผู้ชายแล้วก็เพศที่3มันจะมีการปิดกั้นตรงนี้อยู่ถูกไหมคะคือใครไปแบบไหนก็ต้องเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็จะเกิดการเหยียดเพศนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ความรู้สึกเราก็แบบไม่เป็นไรหรอกถือว่าเขาทำของเขาเราก็อยู่ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยตอนนั้นคือเราจบนิเทศศาสตร์ประชาสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะคะเราจบมาใหม่ๆเลยไฟแรงเลยเราคิดว่าเราทำได้อะคือเราเก่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราแบบมั่นใจแล้วว่าเราเก่งเราไปสมัครงานหลายที่มากเลยนะแล้วไปสัมภาษณ์งานพอเขาเรียกมาเราลุกขึ้นเลยบางคนก็ขำก็บอกว่าทำไมหรออะไรอย่างเงี้ยทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะถามว่าอยากได้คำว่านามสาวไหมใจส่วนหนึ่งเราอยากได้แต่ใจส่วนหนึ่งเราก็ไม่รู้มาทำอะไรใช่นี่นะคะก็มาที่คำถามถัดมาว่าพี่มีวิธีการดูแลตัวเองยังไงครับแบบให้ฟังวิธีการดูแลตัวเองนะคะสวดมนต์เยอะๆเดินมาก็8 แก้วค่ะถึงมาที่เราเล่นนะคะคือโดยส่วนตัวแล้วจอยเป็นคนที่แบบว่าดูแลตัวเองเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะนะคะคือการทำงานเนี่ยก็เหมือนกับการออกกำลังกายของเราอยู่แล้วนะคะคือการเต้นการรำการอยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือการ acting การโชว์อะไรเงี้ยคือก็เหมือนกับเราออกกำลังกายอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะทุกวันนะคะส่วนอาหารเสริมวิตามินที่กินบำรุงนะคะก็จะมีแค่วิตามินซีนะคะคนที่ทานก็วิตามินดีแล้วก็พวกฮอร์โมนแค่นั้นเองนะคะแล้วก็ควรจะกินน้ำนะคะกินน้ำเยอะหน่อยครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็คือพี่มีข้อคิดหรือว่าข้อเสนออะไรบ้างโดยข้อคิดนะคะข้อคิดคือทุกวันนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะผู้หญิงผู้ชายกระเทยทอมดี้หัวโปหัวเกย์อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะคะทำอะไรก็ได้ที่เราอยากจะทำนะคะจะมีโดยตัวพี่จะคิดตลอดว่าอย่ากอดฉันเมื่อฉันตายเพราะฉันไม่รู้สึกอย่าบอกรักฉันเมื่อฉันตายไปเพราะฉันไม่ได้ยินนะคะอย่าบอกฉันในสิ่งที่ฉันอยากรู้เมื่อฉันตายเพราะฉันก็ไม่ได้ยินเหมือนกันเพราะฉะนั้นอยากทำอะไรก็แล้วแต่ในโลกนี้นะคะให้รีบทำก่อนที่เราจะไม่มีลมหายใจนะคะแต่ว่าการกระทำเหล่านั้นก็คือทำอะไรก็ได้เพื่อไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะแค่นั้นเองขอบคุณค่ะสำหรับพี่เกมนะคะก็คือว่าก็เหมือนที่พี่ๆเขากล่าวมานะคะว่าทำยังไงก็ได้ให้เรามีความสุขไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สำหรับสาวประเภท2รุ่นน้องๆเด็กๆที่เกิดขึ้นมาใหม่นะคะก็อยากให้รู้ว่าพวกพี่ๆแม่ๆอะไรปูทางให้พวกเขามาดีมาโดยตลอดก็อยากให้แบบว่าดูเป็นแนวทางอะไรอย่างเงี้ยอย่าทำตัวไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณค่ะครับสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอบคุณพี่ๆทั้ง3 คนนะครับขอบคุณค่ะยินดีสัมภาษณ์ในวันนี้